ฝีมือนู่นเอาท่านโชว์ฝีมือจากนั้นจะเป็นการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะโดยการรำถวายพระพรจากการสนับสนุนของท่านผู้ในการ3